ทศเขารวยไม่ต้องรอลูกรังให้ครบทั่วประเทศเขาก็สร้างแบบนี้ได้นี่เป็นอุโมงค์ลอดภูเขานะครับจากเมืองแปซิฟิก้าจะข้ามลงไปทางใต้นะครับโอ้นี่พวกนี้ไม่พอเพียงซะเลยนะครับทำไมไม่จัดการให้ถนนลูกรังนั้นเรียบร้อยนะครับดูดีทั่วประเทศก่อนแล้วค่อยมาสร้างพวกนี้นะครับพอพ้นจากอุโมงค์ครับก็จะเป็นโหยมหาสมุทรครับแปซิฟิกครับนี่แหละครับความงามท่านไม่เห็นนะข้าพเจ้าก็ไม่เห็น